าจะมาสะใภ้คุณแม่ด้วยลูกโป่งนะครับผมวันนี้ผมจะมาปิดลูกโป่งเป็นรูปดอกไม้สีขาวสะใภ้คุณแม่ในวันแม่นี้นะครับผมเริ่มต้นด้วยสีขาวนะครับผมผมใส่เสร็จนะครับผมเราเป่าและผูกหัวท้ายผมมัดให้กันครับผมอันนี้จะเป็นดอกไม้นะครับผมเรายืดทำแบบยางนี่ครับผมแล้วก็ขึ้นตรงนี้นะครับผมคุณแม่นะครับผมจะทำเป็นดอกไม้แค่4กลีบนะครับผมจริงๆได้6กลีบนะครับผมแต่ว่าอันนี้ทำแบบง่ายแต่ว่าสวยนะครับนี่นะครับผมแล้วได้ดอกไม้มา1อันนะครับผมแล้วเราก็เป่าสีเขียวนะครับผมไม่ต้องเต็มนะครับแล้วก็แต่ตรงหัวนี่นะครับแล้วเราก็ดันขึ้นมาครับผมให้เป็นเกสรนะครับผมนี่นะครับผมได้1อันแล้วแต่แล้วอันที่2ก็ทำเหมือนเดิมนะครับผมเราจะทำเป็น5ดอกนะครับผมเพื่อความสวยงามนะครับสำหรับคุณแม่ทุกท่านนะครับผมนี่นะครับผมเลยนะครับเราจะทำเหมือนเดิมนะครับผมทำไป5ดอกนะครับผมชื่นชอบก็กดแชร์ด้วยนะครับผมคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านเลยนะครับผมอยากจะสนใจทั้งโป่งให้น้องๆหนูเล่นนะครับผมนี่นะครับเราก็ดันขึ้นไปนะครับผมเป็นเกสรนี่ลืมทำนะครับได้ไป3อันแล้วนะครับผมเราต้องกะพอให้มันเข้ากันนะครับผมมันจะได้สวยงามนะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับนะครับผมเป็นเกสรตอนนี้เราได้มา4ดอกแล้วครับผมเหลืออีก1ดอกนะครับผมดอกสุดท้ายถ้าพี่น้องท่านใดสนใจงานลิขสิทธิ์ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมตอนนี้เราได้4อันแล้วครับผมนี่อันที่5อันสุดท้ายนะครับผมตอนนี้ได้ทั้งหมด5อันแล้วนะครับผมจะทำท่อใหญ่นะครับผมจะพายคุณแม่ในวันวาเลนไทน์นะครับผมไม่ใช่วันแม่10อันนี่ไส้สีชมพูนะครับผม2อันผูกรวมกันนะครับผมเราจะทำเป็นโบนะครับผมนี่นะครับผมท่อใหญ่เลยนะครับผมโอ้โหสวยงามนะครับผมนี่นะครับผมก็ปิดไปเลยนะครับเราก็ทำเป็นโบนะครับผมครับเป็นได้โบแล้วนะครับผม
ครับผมเป็นโบนะครับเดี๋ยวแพ็คแม่นะครับผมในวันแม่ครับผมส่วนที่เหลือมันยาวไปเราก็จะเด็ดมันออกนะครับผมดีนะครับผมต้องยาวมากนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับผมมีสองแล้วก็ต้องเด็ดออกก็ได้ครับผมมากขึ้นเลยครับให้มันเท่ากันนะครับผมแล้วส่วนล่างถ้าเราจะผูกเราก็ผูกได้เลยนะครับผมให้มันพอดีกันนี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมช่อดอกไม้ของเราเป็นวาเลนไทน์นะครับผมให้คุณแม่นะครับผมถ้าใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอบคุณมากเลยที่ติดตามกันนะครับผมเดี๋ยวที่หน้ามีอะไรใหม่ๆมาให้ชมกันอีกนะครับผมฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับถ้าดอกไม้นะครับผมวาเลนไทน์วันแม่พูดผิด